เดินวนไปวนมาเดี๋ยวก็แห้งแล้วผมเก็บขึ้นเลยได้ครับรบกวนพี่ตุ้ยด้วยนะครับกระเทียมดองวันนี้ก็เยิ้มน้อยหน่อยแล้วครับอันนี้ลองพับหัวแบบใหม่ด้วยนู่นฮะอาการของการที่ทำแล้วเดินวนไปวนมารอบเรือมันเป็นเยี่ยงนี้เองส่วนอันนี้นะครับเราเหลือครับเราก็มาทำเจ้าตัวเล็กอันนี้ข้างในครับยังไม่ได้ทำเดี๋ยวค่อยทำให้มันเสร็จ